j'ai connu le parfum de l'amour. Un million de roses ne m'aimerait pas autant. Maintenant, une seule fleur dans mes entourages me rend malade. Je ne peux pas travailler. Je ne peux pas t'aimer. Je peux เล่นถ่ายด้วยไหมอยากถ่ายอ่ะถ่ายด้วยไม่ต้องถ่ายเล่นไปนู่นเลยไปนู่นเลยไม่โดนลงมาเล่นด้วยกันนะค่ะวันนี้คือวันอะไรให้ค่ะคือวันนี้คือวันอะไรคอมเมนต์กันมาด้วย วันเกิดเราวิ่งกันเอง พรุ่งนี้ก็วันเกิดอยู่แล้ว1 เมษายนจบตอนแรกแม่บอกว่าแม่หลอกว่าแม่จะมาประชุมที่โรงแรมนี้ ทำนี่เลยลูก แล้วคราวนี้พอมาถึงโรงแรมแม่ก็บอกให้มาอาบน้ำก็เลยให้มาเล่นน้ำรอให้พ่อมาเฝ้า แล้วคราวนี้แม่ก็มาบอกเฉลยว่าที่จริงแม่ไม่มีประชุมแล้วหนูก็โดนหลอกเข้าจังๆเลย แม่มาเซอร์ไพรส์วันเกิดหน้าตารู้แล้วตอนแรกอยากไปฮาร์เบอร์แลนด์แต่ว่าแม่บอกจะพาไปที่อื่นรู้แล้วคืออะไร เท้าขึ้นมาลูก คืออะไรรู้แล้วคืออะไรดีเด็กกว่าหินเอ้ย ระวังน้องจมนะลูกนี่คือการแกล้งโดนคนที่แกล้งเลยโดนแกล้งเลยครับ โอ้ โอ้ยไม่ทำแรงเดี๋ยวพี่จมเดี๋ยวจมทั้งคู่ ถ้าเกิดตบถ้าเกิดเราแบบทำแรงๆพี่ก็จะไหวอันก้ากอดเมื่อกี้เนี้ยก็น้องก็ทำเองอ่ะน้องทำหนูก็ตกใจหนูก็ปล่อยน้องจมโอ้ยน้อง